EP2 นี้เราจะพูดถึงการผสมเซรั่มกันนะคะ เปิดฝาเบสเซรั่มค่ะนำตัว Amplifier ครอบลงบนเบสเซรั่มนะคะบิดหัว Amplifier ตามเข็มนาฬิกาจนรู้สึกว่าแน่นแล้วนะคะแล้วก็บิดกลับทวนเข็มนาฬิกาค่ะสังเกตว่าเนื้อจาก Amplifier เนี่ยที่ฟูลงบนเบสเซรั่มเนี่ยมันเร็วมากเลยนะคะหลังจากที่เราบิดทวนเข็มเนาะค่ะหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาด้วยหัวปั๊มทำการเขย่าส่วนผสมทั้งหมดเป็นเวลา60วินาทีสังเกตว่าเนื้อเซรั่มของเราเนี่ยบางเบาไม่เหนียวเนอะหนะซึมเข้าผิวได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยครบจบดูแล3 ปัญหาผิวในขวดเดียว